สวัสดียามเช้าครับยามเช้าจากจังหวัดกระบี่31องศานะครับบางจังหวัด43องศาเช่นอะไรลำปางโอ้ยอยู่กันไหวเลยครับระหว่างเดินทางนะครับอันนี้จากกระบี่จะไป ไปทุ่งสงนะครับอยู่ระหว่างเดินทางนะครับแสงแดดก็จ้าแต่เช้าเลยนะครับนะครับระหว่างเดินทางก็แสงจ้านะครับสัญญาณอะไรชัดกันไหมครับแชร์แล้วครับนี่ก่อนสวัสดีครับทุกคนครับแม็กกี้อยู่อะไรหัวหมาก มีคนอะไรเอาใบอะไรมาอะไรเอามาจำนองกับเราควรทำสัญญาอะไรยังไงเนี่ยนะครับจำนองต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนนะโอ้นะครับรถอันตรายนะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนนะครับถ้าจำนองนะเอามาวางเฉยๆเนี่ยเขาไม่เรียกว่าจำนองนะเขาเรียกว่าเอามาให้ยึดถือไว้ภาษากฎหมายเพราะฉะนั้นเวลาผิดนัดผิดอะไรต่างๆแล้วจะไปยึดไปอะไรก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครปล่อยเงินกู้นะรับจำนองรับจำนำอะไรต่างๆนี่ก็ต้องไปทำกันที่สำนักงานที่ดินนะครับแล้วก็คิดดอกเบี้ยได้ไม่เกิน15%ต่อปีของต้นเงินที่เขาเอามาจำนองหรือขายฝากนะครับจะไปคิดอะไรมากกว่านั้นไม่ได้นะครับนะถ้าเราไปคิดดอกเบี้ย2%ต่อเดือนอย่างเงี้ยนะครับเราปล่อยเงินกู้แบบนี้เราก็ต้องติดคุกติดตาราง2 ปีนะเขามีกฎหมายเขาเรียกกฎหมายห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับอย่าไปเรียกเกินอัตรานะสวัสดีครับท่านอาจารย์ดร.เทิดศักดิ์นะท่านอยู่เชียงใหม่เป็นไง43องศาแล้วนะดร.เทิดศักดิ์ก็จะเป็นยูทูบเบอร์นะที่จัดรายการทางด้านการเมืองนะรัฐบาลแห่งชาติใครจะได้เป็นรัฐบาลก็ลองไปดูของดร.เทิดศักดิ์นะของผมนี่ไม่ใช่เป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์การเมืองนะ ของผมนี่จะเน้นเรื่องตัวบทกฎหมายนะครับนะเพราะฉะนั้นใครรับจำนองคิดดอกเบี้ยเกิน15%มันก็ส่วนเกินมันก็บังคับไม่ได้นะขายฝากเหมือนกันนะคิดค่าสินไถ่ก็เรียกผลประโยชน์ไม่เกิน15%เหมือนกันนะครับในวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมแล้วก็ขายฝากที่ดินสำหรับอยู่อาศัยนะครับนะมีผลใช้บังคับวันนี้แล้วนะครับเมื่อเช้านี้ผมเห็นเขามีการโพสต์กันทางโซเชียลนะก็หมายความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกฎหมายขายฝากมีผลใช้บังคับเนี่ยบุคคลธรรมดาที่ไป ที่ไปขายฝากที่ดินเพื่ออยู่อาศัยหรือว่าเพื่อเกษตรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยกฎหมายกำหนดว่าในสัญญาขายฝากนั้นก็ต้องมีการระบุชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์และรายละเอียดของทรัพย์ที่ขายฝากระบุเกี่ยวกับนะราคาที่นำมาขายฝากระบุค่าสินไถ่ระบุวันโอน ต้องระบุรายละเอียดลงในสัญญาขายฝากให้ครบถ้วนนะครับของเดิมนี่ส่วนใหญ่จะไม่มีการระบุราคาที่ขายฝากราคาสินไถ่ไม่มีนะจะใช้วิธีการแบบมั่วอย่างเดียวนะของเดิมนะเอาเงินไป500,000แต่ว่าจดสินไถ่ไว้1 ล้านอย่างเงี้ยนะครับเป็นการเอาเปรียบประชาชนจนเป็นที่มาของบิ๊กโจ๊กนะไปยึดที่ยึดทางนายทุนกลับมาเป็นของประชาชนจำนวนผมว่าหลายพันล้านนะครับทั่วประเทศนะบิ๊กโจ๊กผลงานแกตอนนี้แกก็โดนเด้งไปแล้วนะไม่รู้ว่าแกไปทำผิดอะไรร้ายแรงนะฮะเลยโดนเด้งไปนะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแล้วก็นะผลประโยชน์ไม่เกิน15%ส่วนที่เกินก็บังคับไม่ได้เหมือนกันนะฮะกฎหมายใหม่มันก็จะทำให้การขายฝากเนี่ยเป็นธรรมกับเกษตรกรแล้วก็พี่น้องประชาชนมากขึ้นนะครับนะและคดีพวกนี้ก็จะเป็นคดีผู้บริโภคนะขึ้นศาลยุติธรรมนะครับอันนี้คือกฎหมายใหม่ที่บังคับในวันนี้ผมยังอ่านไม่ละเอียดครับแต่ฟังดูสรุปประมาณนี้แต่เดี๋ยววันไหนว่างๆก็จะอ่านให้ละเอียดแล้วนำมาเล่าให้ฟังก็เริ่มมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใครที่เกษตรกรเอาสวนเอาไร่เอาท้องนาไปขายฝากเนี่ย
กฎหมายใหม่ก็วันนี้ก็นะมีผลแล้วนะครับวันนี้มีผลแล้วก็คือว่าต้องระบุรายการให้ครบถ้วนนะต้องไม่เอาเปรียบนะไม่เปรียบชาวไร่ชาวนาประชาชนนะครับแล้วก็การขายฝากก็ต้องทำเป็นหนังสือแล้วก็ต้องไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินนะครับเข้าใจนะฮะอันนี้คือกฎหมายที่จะออกในวันนี้กฎหมายเยอะวันนี้นะกฎหมายอีกฉบับนะครับกฎหมายอีกฉบับที่ออกนะครับก็คือกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานจริยธรรมนะครับมาตรฐานจริยธรรมนะมาตรฐานจริยธรรมก็คือกำหนดนะรู้สึกว่าจริยธรรม7ประการนะผมอ่านคร่าวๆนะอันดับแรกก็ต้องเทิดทูนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์การปกครองระบอบประชาธิปไตยต้องมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพราะนั้นใครที่ต่อต้านสถาบันกษัตริย์หรืออะไรต่างๆนี่ก็จะผิดจริยธรรมเป็นข้าราชการไม่ได้ก็ต้องมีการดำเนินคดีฟ้องร้องอะไรกันยังไงกันว่ากันไป นะครับที่ผมอ่านคร่าวๆนะแล้วก็ต้องทำงานเพื่อส่วนรวมไม่ใช่เพื่อส่วนตนอะไรต่างๆนะคือกฎหมายจริยธรรมเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันก็เป็นแค่เรื่องศีลธรรมไม่มีสภาพบังคับเป็นเรื่องนิสัยส่วนตัวของคนแต่กฎหมายใหม่นี่ถ้าเกิดทำผิดจริยธรรมแล้วมันก็จะกลายเป็นผิดกฎหมายมีสภาพบังคับถูกดำเนินคดีทั้งทางวินัยดำเนินคดีอื่นๆอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมจะไปอ่านมาให้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำอะไรไม่ได้กระทำอะไรเพื่อส่วนรวมเพื่อประชาชนก็ผิดนะครับผิดจริยธรรมเพราะผิดจริยธรรมนี่ก็จะผิดกฎหมายก็อาจจะโดน157หรืออะไรยังไงทำนองนั้นนะเดี๋ยวไปอ่านมาให้อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่ามีกฎหมายใหม่เกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานจริยธรรมของข้าราชการปัจจุบันเห็นไหมบางคนพูดจาไม่ดีทำอะไรต่างๆก็เอาแต่เรื่องประโยชน์ส่วนตัวแต่ปรากฏไม่มีกฎหมายที่จะเอาผิดได้แต่กฎหมายปัจจุบันนั้นสามารถเอาผิดได้แล้วเพราะผิดจริยธรรมคือผิดกฎหมายแล้วผมเคยทำคดีนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมของแพทย์เนี่ยเรื่องหมอฟันเนี่ยก็ปรากฏว่าหมอฟันทำผิดจริยธรรมนะครับแต่ศาลบอกว่าการผิดจริยธรรมไม่ได้เป็นการผิดกฎหมายเพราะนั้นการกระทำของจำเลยจึงไม่ใช่การกระทำละเมิดคนไข้ฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนไม่ได้เนี่ยผมเป็นทนายหมอเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับเขาจัดฟันแล้วเขาก็ไม่ได้ทำการเอ็กซเรย์ก่อนที่จะมีการจัดฟันซึ่งตามหลักทางการแพทย์แล้วเนี่ยการจะจัดฟันดัดฟันก็ต้องเอ็กซเรย์ก่อนว่าสภาพของปากสภาพของฟันเดิมมันมีลักษณะเป็นอย่างไรเพื่อความปลอดภัยในการรักษาแต่ปรากฏว่าทันตแพทย์คนนี้ที่ผมทำคดีเนี่ยเขาดันไม่ได้เอ็กซเรย์ก่อนทำการดัดฟัน คือทำอะไรกันแบบมักง่ายการกระทำดังกล่าวจึงถือว่าเป็นการละเมิดจริยธรรมทางการแพทย์แต่ไม่ได้ผิดจรรยาบรรณอะไรร้ายแรงก็โดนเขาเรียกอะไรว่ากล่าวตักเตือนหรือทำทันบนไว้โดนลงโทษทางจริยธรรม นะครับซึ่งศาลตัดสินว่าผิดจริยธรรมไม่ใช่ผิดกฎหมายแต่กฎหมายใหม่เนี่ยนะครับผิดจริยธรรมก็ผิดกฎหมายแล้วนะครับก็ดีเหมือนกันนะครับที่ออกกฎหมายแบบนี้มานะเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าข้าราชการคนไหนที่มันดูแล้วมันไม่มีคุณธรรมเอาแต่ได้หน้าด้านอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็สามารถที่จะเขาเรียกอะไรดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะครับFC ฟังแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ไปนะครับแชร์ไปนะครับแชร์ไปนะครับน่าจะจริยธรรมมี7ข้อมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะลองดูซิว่ามีอะไรยังไงนะครับผมก็ดูคร่าวๆนะครับเมื่อเช้าตื่นมา7 โมงตื่นมาสายหน่อยนะครับนะฮะว่าจริยธรรมมีอะไรบ้าง7ข้อเดี๋ยวจะไปดูให้ละเอียดเดี๋ยวลองเปิดดูนะวันนี้มีคนขับรถสบายๆคนขับรถก็ขับสบายขับนิ่มใจเย็น
ถึงที่หมายแน่นอนนะบางคนให้ขับรถถึงแน่ครับถึงวัดนะถึงวัดถึงโรงพยาบาลนะถึงคุกอะไรเงี้ยอันนั้นไม่ไหวนะอันนี้เขาขับรถใจเย็นสบายนะฮะ นะครับอันนี้ก็เรื่องของกฎหมายใหม่ๆที่ออกวันนี้นะแล้วก็มีกฎหมายอื่นๆออกอีกเยอะยุคคสช.ในกฎหมายออกเยอะนะเยอะแยะมากมายนะครับสารพัดเรื่องนะครับมาต่างจังหวัดให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการจอดรถจอดลาถ้าเราไม่ดับเครื่องนะครับหรือว่าเราเอากุญแจคาไว้ที่มอเตอร์ไซค์หรือรถปิกอัพนะครับถ้าเกิดรถเราหายไปเนี่ยพร้อมกับกุญแจเนี่ยบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาจะไม่รับผิดชอบนะถือว่าเราประมาทร้ายแรงนะผมไปต่างจังหวัดส่วนใหญ่คนต่างจังหวัดเวลาจอดมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็จะคากุญแจไว้นะครับคากุญแจไว้ที่รถคนร้ายมาถึงก็สตาร์ทเครื่องไปพร้อมกุญแจถ้ากรณีดังกล่าวเนี่ยบริษัทประกันไม่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพราะถือว่าเป็นการประมาทร้ายแรงนะประมาทเลินเล่อร้ายแรงก็หมายถึงว่าไม่ได้ใช้ความระมัดระวังเลยแม้สักนิดถ้าใช้ความระมัดระวังรถก็จะไม่หายนะครับนะอันนี้ก็คือความหมายของการประมาทร้ายแรงเหมือนการขับรถฝ่าไฟแดงอะไรทำนองเนี้ยพวกนี้ก็ร้ายแรงนะเวลาฝ่าไฟแดงไปชนใครนี่ก็ได้รับโทษสถานหนักถ้าบาดเจ็บสาหัสก็ติดคุกนะถึงแม้รับสารภาพก็ติดคุก1 ปีผมทำคดีพวกนี้มาแล้วนะยกเว้นมีการชดใช้ค่าเสียหายได้สัดส่วนกับความเสียหายอันนั้นก็อาจจะรอการลงโทษนะครับอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะมีหลายคนถามว่าวันนี้นะครับเป็นวันทำงานไม่มาทำงานได้ไหมถ้าไม่มาทำงานก็เท่ากับละทิ้งหน้าที่การงานนะถ้าเกิดว่าการไม่มาทำงานการละทิ้งหน้าที่เนี่ยแล้วเกิดความเสียหายร้ายแรงกับนายจ้างก็เลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าจ้างเป็นไปตามกฎหมายแพ่งนะไม่ใช่เป็นไปตามกฎหมายแรงงานเพราะฉะนั้นบางคนนะครับนะวันนี้ถึงเวลาทำงานก็เบี้ยวไม่มาซะยังนั่งกินเหล้าไม่จบนะระวังนะครับกลับมาโดนนายจ้างเลิกจ้างได้เลยนะครับถ้าเขาเสียหายร้ายแรงนะครับเลิกจ้างตามกฎหมายแพ่งไม่ใช่เลิกจ้างตามกฎหมายแรงงานถ้ากฎหมายแรงงานก็คือต้องขาดงาน3 วันติดกันโดยไม่ได้ลาหรือไม่ได้มีเหตุผลอันสมควรนะครับเช่นอ้างว่ารถเสียอะไรเงี้ยไม่มีเหตุผลอันสมควรรถเสียก็รถคันอื่นมาได้นะครับมือเท้ายังเดินได้นะครับเข้าใจนะครับยกเว้นเจ็บป่วยอะไรก็อีกเรื่องนึงนะครับ เคยมีคดีนะครับผมทำนะคดีแรงงานนะขาดงานเกิน3 วันพอวันที่5 ที่ 6นายจ้างมีหนังสือไปถึงบ้านบอกเลิกจ้างเนื่องจากละทิ้งหน้าที่เกิน3 วันติดต่อกันปรากฏหลังจากนั้นประมาณสัก10 วันญาติของลูกจ้างโทรมาบอกว่าตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกจ้างยังไม่มาทำงานเนี่ยเกิน3 วันเนี่ยไม่ต้องรีบเลิกจ้างเลยครับโทรไปถามว่ามันตายหรือยังนะครับอาจจะโดนขี้เมาขับรถชนตายไปแล้วก็ได้อย่าเพิ่งไปเลิกจ้างนะหรือไม่ก็นะครับไปดูว่าเขาติดคุกอยู่หรือเปล่านะครับถ้าติดคุกอยู่เนี่ยศาลฎีกาบอกว่านะมีเหตุจำเป็นไม่สามารถมาทำงานได้เพราะยังอยู่ในคุกอยู่นะครับไม่ถือว่าละทิ้งหน้าที่การงานนะครับมีหลายคนเมาแล้วขับติดคุกอยู่ครับนะติดคุกอยู่ก็มาทำงานไม่ได้ถือว่ามีเหตุอันสมควรเพราะติดคุกอยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดใครมาทำงานไม่ได้ก็เข้าไปอยู่ในคุกจะได้มีข้ออ้างได้นะครับเจ็บป่วยอ้างได้ครับนะเข้าใจนะมีเรื่องอะไรต่อนะครับคดีความต่อไปที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีคนร้ายงัดห้องนักศึกษาจับหมากดน้ำนะครับจนตายเลยนะครับเพราะหมามันเห่านะฮะการจับหมากดน้ำก็คือการทารุณกรรมสัตว์นะโทษจำคุก2 ปีการบุกรุกในเคหสถานก็จำคุก5 ปี
ลักทรัพย์ในเคหสถานก็จำคุก5 ปีนะครับลักทรัพย์ในเวลากลางคืนก็5 ปีถ้าลักทรัพย์ในเวลากลางคืนในเคหสถานด้วยอันนี้ก็จำคุก7 ปีนะครับนะครับเนี่ยนะครับเขาเลี้ยงหมาไว้นะครับอันนี้คนร้ายเข้าไปงัดห้องเขาก็จับหมากดน้ำเลยแหมทำไมเป็นคนดีอะไรขนาดนี้แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะชิงหมาเกิดนะครับฆ่าได้แม้กระทั่งหมานะครับนอกจากนั้นก็มีกฎหมายใหม่ๆเยอะนะเมื่อวานนี้ก็มีกฎหมายตำรวจศาลนะก็อย่างที่บอกนะตอนนี้ศาลมีตำรวจแล้ว190 วันใครไม่มาศาลพยานศาลใครมีหมายจับตำรวจไม่จับตำรวจศาลก็จะไปคอยบี้จับถึงไหนแล้วให้ส่งความคืบหน้าในการสืบสวนจับกุมมานะตัวคนร้ายอยู่ไหนจำเลยหนีหมายจับผู้ต้องหาหนีหมายจับนะครับหรือว่าใครแกะกำไลเท้าออกไปแล้วก็ไอ้พวกเสพยาทั้งหลายหนีคุมประพฤติต่างๆเนี่ยตำรวจศาลก็จะไปตามจับไปตามจับเสร็จแล้วก็จะแจ้งโรงพักเรียกผู้กำกับมาสอบถามว่าคุณได้ดำเนินการสืบสวนจับกุมไปถึงไหนแล้วถ้าไม่มีความคืบหน้าก็อาจจะร้องเรียนผู้บังคับบัญชาให้ลงโทษทางวินัยว่าไม่ยอมจับคนร้ายมาส่งศาลนะครับตอนนี้มีตำรวจศาลแล้วศาลก็จะมีอำนาจเยอะนะครับหลายอย่างนะครับเนี่ยแหละครับก็จะทำให้ดีขึ้นนะ90 วันนี้จะมีตำรวจศาลแล้วนะหน้าที่ของตำรวจศาลนะครับก็คือ1รักษาความสงบป้องกันปราบปรามอะไรเยอะแยะมากมายนะหลายอย่างนะครับตำรวจศาลรักษาความปลอดภัยคุ้มครองรักษาฝ่ายตุลาการลูกจ้างปฏิบัติตามคำสั่งศาลในการแจ้งให้ตำรวจจับคนที่หนีประกันคนที่หนีหมายจับทั้งนั้นแล้วจับตัวเองก็ได้นะครับนี่ครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี่ก็พวกหนีประกันอะไรก็จะลำบากบุตรนะครับจะมาพบพนักงานสอบสวนปอทตอนเช้าเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่นะครับมารับทราบข้อกล่าวหานะครับรับทราบข้อกล่าวหากรณีถูกกล่าวหาว่าดูหมิ่นศาล ดูหมิ่นศาลก็คือการสบประมาทเหยียดหยามศาลทำให้ศาลดูศักดิ์ศรีน้อยลงนะครับในการอ่านแถลงการณ์หลังจากศาลยุบพรรคไทยรักษาชาติก็มาดูกันต่อไปนะครับก็รับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกก็ไม่ต้องประกันตัวหลังจากนั้นก็ต้องดูว่าพนักงานสอบสวนจะมีความเห็นควรสั่งฟ้องหรือไม่แล้วก็ส่งไปอัยการในการจะฟ้องหรือไม่ก็ต้องดูก็กระบวนการยังอีกยาวไกลนะครับเข้าพบตำรวจวันนี้นะครับแล้วก็มีผิดพรบคอมพิวเตอร์นำข้อมูลบิดเบือนข้อมูลเท็จอะไรก็ว่าไปนะครับวันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าปิยบุตรจะเป็นยังไงนะครับนะครับอันนี้ใครนายสุทินพูดถึงเรื่องเซฟปิยบุตรนายสุทินก็เป็นฝั่งตรงข้ามกับปิยบุตรบอกว่าเซฟปิยบุตรอะไรกันเรียกว่าเซฟส้นตีนนะครับว่ากันไปก็ใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างจะรุนแรงครับเดี๋ยวนี้ครับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มนุษย์ลุงหลายคนเนี่ยก็พูดจากันไม่สุภาพก็ธรรมดาครับต้องเอามันไว้ก่อนถ้าพูดจาแบบมันพูดจาสุภาพนี่มันก็จะไม่ค่อยจะมันว่ากันต่อไปศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมรับไม่รับคำร้องกกต.ชี้ขาดสูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ก็ดูนะครับวันนี้ว่าศาลจะว่ายังไงนะครับ
ราะว่ากกต.แกไม่ยอมคำนวณปาร์ตี้ลิสต์นะพอไม่ยอมก็กลัวติดคุกก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญเลยโดยทั่วไปศาลรัฐธรรมนูญมันไม่มีหน้าที่มาเป็นที่ปรึกษากกต.นะจริงๆแล้วเนี่ยนะการที่จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความมันต้องเป็นกรณีที่เขาเรียกว่ามีข้อโต้แย้งระหว่างองค์กรหรืออะไรต่างๆนะถ้ามันไม่มีข้อโต้แย้งเลยเป็นแต่เพียงความไม่มั่นใจของกกต.เนี่ยมันไม่น่าจะส่งศาลรัฐธรรมนูญได้นะแต่ก็ว่ากันต่อไปประเทศไทยมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ดูแล้วมันไม่น่าทำได้แต่มันก็ทำได้นะก็ว่ากันต่อไปนะครับนะครับอันนี้ก็ดูกันต่อไปว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าจะใช้สูตร 70,000 คะแนนต่อปาร์ตี้ลิสต์1คนหรือ 30,000 คะแนนนะครับนะสสปาร์ตี้ลิสต์จะมากกว่าสสพึงมีหรือไม่เพราะบางคนได้คะแนนสสพึงมีแค่